โอเคฟุกกับกอบก็มาอีกรอบแล้วนะโอเคต่อไปฟุกคิวผมพาไปลัดทางได้เราต้องจับมนุษย์แล้วอย่างที่สองเราต้องสู้กับมนุษย์เพื่อจับมาให้อันได้แล้วอย่างที่สามแล้วก็ฉันไม่รู้เราต้องจับมนุษย์ให้แซนพรุ่งนี้นะย่าแล้วก็ดูฟันเลยนายชื่ออะไรหรอนายชื่อปากันหรอแล้วมาจากที่ไหนโอ้วันนี้เราจะไม่ปีนให้ฉันบินได้มันเจ๊กกับฝืนมากเลยโอเคใส่หมวกเจ๊กเลยเห็นไหมโอ้ฉันเป็นขนมหวานดูเขาทำสิไม่เห็นเต็มตัวผมเลย